นี่ก็คืออาทิตย์เมียนะครับที่ผมเป่าแล้วเอามาเลี้ยงนะครับผมก็เรียกว่าไหลทะเลนะครับพอเขาโตขึ้นนะครับนี่ครับเขาก็จะผิวไหวแบบนี้เลยนะครับนี่ผมตักขึ้นมาในเหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะให้พี่ๆได้ชมกันนะครับถ้าเราเลี้ยงอาทิตย์เมียนะครับให้เป็นลายแดงทะเลตัวโตแบบนี้นะครับเขาก็จะออกลูกออกหลานเพิ่มจำนวนให้เราไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับคลิปดีๆแบบนี้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเอกกาฟี่อุดรด้วยนะครับผมสวัสดีครับ